วันที่ 14 ธันวาคม 2025 โลกภาพยนตร์ต้องจารึกวันแห่งความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งครับ เมื่อเราเสียนักเล่าเรื่องระดับตำนานร็อบไรเนอร์และภรรยาคู่ชีวิตไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่สิ่งที่น่าเจ็บปวดกว่าการจากไปคือความจริงที่ว่าผู้ต้องสงสัยในโศกนาฏกรรมครั้งนี้คือเลือดในอกของพวกเขาเองสวัสดีครับชาวไอซ์สไตล์ CG กลับมาเจอกับไอซ์อีกครั้งนะครับวันนี้เนื้อหาของเราค่อนข้างหนักและสะเทือนใจพอสมควรครับเพราะเราจะมาพูดถึงชีวิตของร็อบเรเนอร์ชายผู้ที่อยู่เบื้องหลังหนังรักที่ทุกคนรักหนังตลกที่ทุกคนขำและหนังดราม่าที่บีบหัวใจที่สุดจากลูกชายที่โตมาใต้เงาพ่อสู่ผู้กำกับที่มีหนังฮิตติดกัน7เรื่องรวดและจบลงด้วยโศกนาฏกรรมครอบครัวที่เหมือนหนังชีวิตที่เศร้าที่สุดเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงเดี๋ยวไอซ์สรุปให้ฟังครับก่อนจะไปถึงความสำเร็จต้องบอกก่อนว่าการเกิดเป็นลูกคนดังมันไม่ง่ายเลยครับร็อบเกิดมาเป็นลูกชายของคาร์ล ไรเนอร์ตลกหน้าตายระดับตำนานไอซ์ไปเจอข้อมูลมาว่าตอนเด็กๆร็อบกดดันมากถึงขนาดอยากเปลี่ยนชื่อหนีแต่พอพ่อถามว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรร็อบกลับตอบว่าคาร์ลเพราะลึกๆเขาแค่อยากเก่งเหมือนพ่อครับและจุดเปลี่ยนแรกในชีวิตก็มาถึงในปี 1971 กับบทบาทไมค์ สตีวิกหรือที่คนเรียกกันติดปากว่า Meathead ในซีรีส์ All in the Family บทนี้ทำให้เขาดังระเบิดได้รางวัลเอมมี่ถึง 2 ครั้งแต่เชื่อไหมครับความดังนี้มันกลายเป็นคำสาปเพราะไม่ว่าเขาจะทำอะไรคนก็ยังเรียกเขาว่า Meathead อยู่ดีจนเขาเคยพูดตลกว่าต่อให้ผมได้รางวัลโนเบลพาดหัวข่าวก็คงเขียนว่า Meathead คว้ารางวัลโนเบลด้วยความอยากลบคำสบประมาทร็อบเลยผันตัวมากำกับหนังและนี่คือช่วงเวลาที่ไอซ์ต้องเรียกว่าเวทมนต์ครับเพราะตั้งแต่ปี 1984 ถึง 1992 ร็อบทำหนังฮิตติดกันถึง 7 เรื่องเริ่มจาก This is Spinal Tap หนังสารคดีปลอมเกี่ยวกับวงร็อกที่ตลกจนกลายเป็นตำนานกับฉากหมุนแอมไปที่เลข 11 ที่เราใช้เล่นมุกกันทุกวันนี้ตามมาด้วย Stand by Me หนังมิตรภาพวัยเด็กที่ดึงเอาการแสดงที่เปราะบางที่สุดของ River Phoenix ออกมาได้ยังไม่หมดครับใครสายรอมคอมต้องรู้จัก When Harry Met Sally ฉากแกล้งถึงจุดสุดยอดกลางร้านอาหารในตำนานนั้นรู้ไหมครับว่าประโยคเด็ด I'll have what she's having คนพูดคือแม่แท้ๆของร็อบเองนะและเขายังทำ Mystery ที่ส่งให้แคที่เบสได้ออสการ์รวมถึง A Few Good Men กับประโยคตะโกนลั่นศาลว่า You can't handle the truth เรียกว่าจับอะไรก็เป็นทองไปหมดครับช่วงนั้นไม่ใช่แค่กำกับนะครับร็อบยังเป็นนักธุรกิจที่วิสัยทัศน์ไกลมากเขาก่อตั้งบริษัทCastle Rock Entertainment ตั้งชื่อตามเมืองในนิยายสตีเฟนคิงเพื่อให้เป็นพื้นที่อิสระของคนทำหนังผลงานที่ออกมาจากที่นี่มีแต่ระดับท็อปฟอร์มครับทั้ง Seinfeld The Green Mile และที่สำคัญคือ The Shawshank Redemption หนังที่คนรักมากที่สุดในโลกเรื่องหนึ่งแต่แล้วเรื่องราวที่เหมือนฝันก็จบลงด้วยความจริงที่โหดร้ายครับในวันที่ 14 ธันวาคม 2025 ร็อบและมิเชลภรรยาที่รักกันมายาวนานถูกพบเสียชีวิตในบ้านพักที่ลอสแอนเจลิสสภาพที่เกิดเหตุบ่งบอกถึงความรุนแรงสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือผู้ต้องสงสัยคือนิก ไรเนอร์ลูกชายวัย 32 ปีของพวกเขาเองนิกมีปัญหาเรื่องยาเสพติดมายาวนานตั้งแต่อายุ 15 และเข้าออกสถานบำบัดเป็นว่าเล่นที่น่าเจ็บปวดคือร็อบพยายามช่วยลูกชายมาตลอดครับครั้งหนึ่งในปี 2015พ่อลูกคู่นี้เคยร่วมกันทำหนังเรื่อง Being Charlie เพื่อเยียวยาความสัมพันธ์ร็อบเคยบอกว่าเราชนะแล้วเพราะเราได้ความสัมพันธ์กลับคืนมาแต่สุดท้ายปีศาจในใจของนิกก็อาจจะเอาชนะความรักของพ่อแม่ไปได้ในที่สุดครับเรื่องนี้ยังลามไปถึงเรื่องการเมืองด้วยครับเพราะร็อบเป็นคนที่ไม่ชอบโดนัลด์ทรัมป์อย่างชัดเจนทันทีที่มีข่าวการเสียชีวิตทรัมป์ได้โพสต์ข้อความที่หลายคนมองว่าใจแคบมากๆโดยบอกว่าร็อบตายเพราะความโกรธเกรี้ยวของตัวเองซึ่งทำเอาคนในวงการและนักการเมืองออกมาประณามการกระทำนี้กันยกใหญ่เลยครับถึงแม้ฉากจบของชีวิตร็อบ ไรเนอร์จะเต็มไปด้วยความมืดมนแต่ไอซ์อยากให้เราจดจำเขาในแสงสว่างที่เขาสร้างไว้ครับผู้ชายที่สอนให้เรารู้จักมิตรภาพใน Stand by Me สอนให้เราเชื่อในรักแท้ใน The Princess Bride และสอนให้เรากล้าเผชิญความจริงใน A Few Good Menร็อบ ไรเนอร์ได้จากไปแล้วแต่เสียงหัวเราะและข้อคิดจากหนังของเขาจะยังคงดังสนั่นเหมือนแอมป์กีตาร์ที่หมุนไปจนสุดถึงเลข 11 ตลอดไปครับเพื่อนๆมีหนังเรื่องไหนของร็อบ ไรเนอร์ในดวงใจบ้างครับคอมเมนต์บอกไอซ์ข้างล่างหน่อยนะครับ
อยากรู้ว่ามีใครทันดูยุคทองของเขาบ้างสำหรับวันนี้ไอซ์ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ice Style CG ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ